วัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำน้ำลำไยสดค่ะเมนูยอดฮิตติดกระแสในช่วงนี้เลยนะคะน้ำลำไยสดรสชาติหวานน้อยมาพร้อมสูตรกาแฟอเมริกาโน่น้ำลำไยค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมลำไยค่ะจะใช้ลำไย 1.5 กิโลหรือ 1,500 กรัมค่ะนำลำไยมาเด็ดจากคั่วแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะจะล้างรอบเดียวนะคะถูลำไยให้สะอาดด้วยความเบามือค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะช้ำนะคะหลังจากล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราก็จะมาแกะเปลือกแล้วก็กว้านเม็ดค่ะวิธีการง่ายๆนะคะใช้ช้อนตักแกงค่ะใช้ปลายช้อนนะคะแกะเปลือกค่ะเริ่มจากเจาะลงไปตรงกลางจากนั้นใช้ช้อนค่อยๆงัดเปลือกรอบๆออกค่ะแล้วก็ใช้ปลายช้อนค่อยๆแซะเม็ดออกมาค่ะดูตามคลิปเลยนะคะวิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะเพียงเท่านี้ก็ได้แล้วค่ะได้เม็ดออกมาแบบนี้เราก็แกะเปลือกที่เหลือออกเลยค่ะก็จะได้แล้วนะคะลำไย1 เม็ดจากนั้นให้เราแกะจนหมดเลยค่ะหลังจากแกะแล้วก็จะได้ลำไยหนักประมาณ1 กิโลค่ะต่อไปเรามาเตรียมน้ำค่ะจะใช้น้ำสะอาด 2,000 ml ค่ะเทใส่ลงไปในภาชนะที่จะใช้ต้มค่ะใส่น้ำลงไปหมดแล้วก็ให้เราเปิดไฟค่ะแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะจะใช้ประมาณ 7-8 ใบแล้วก็ต้มต่อจนน้ำเดือดค่ะระหว่างรอน้ำเดือดเรามาเตรียมน้ำตาลค่ะก็จะมีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลมะพร้าวค่ะน้ำตาลมะพร้าวจะใช้แบบนี้นะคะส่วนน้ำตาลทรายแดงก็คือเป็นน้ำตาลทรายอ้อยธรรมชาตินะคะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะหลังจากต้มน้ำจนเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลกันค่ะเริ่มจากน้ำตาลมะพร้าวค่ะใส่ลงไปนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะและน้ำตาลทรายขาวจากนั้นก็ต้มต่อจนน้ำเดือดค่ะและน้ำตาลทรายละลายทั้งหมดนะคะหลังจากที่น้ำตาลละลายหมดแล้วเขาก็จะมีความใสค่ะแจ็คใส่เกลือในขั้นตอนนี้เนื่องจากลืมใส่นะคะเพื่อนๆสามารถใส่ไปพร้อมกับน้ำตาลได้เลยค่ะจากนั้นก็ต้มต่อจนน้ำเดือดค่ะเมื่อน้ำเดือดแล้วก็ให้เราใส่เนื้อลำไยลงไปเลยค่ะเนื้อลำไยที่เราคว้านเม็ดไว้นะคะใส่ลงไปทั้งหมดใส่ลงไปเบาๆนะคะไม่งั้นเขาจะกระเด็นค่ะหลังจากใส่เนื้อลำไยจนหมดแล้วเราก็จะต้มต่อจนน้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะหลังจากน้ำลำไยเดือดแล้วนะคะเราก็จะปิดไฟค่ะแล้วก็นำมัดใบเตยออกค่ะเสร็จแล้วจะพักเขาไว้ให้อุ่นๆค่ะแล้วก็นำไปเปลี่ยนภาชนะถ้าใครทำขายก็นำไปใส่โหลแก้วนะคะเพื่อความสวยงามค่ะน้ำลำไยสูตรนี้รสชาติหวานน้อยสีอ่อนนะคะแล้วก็หอมใบเตยหอมลำไยแล้วก็จะมีความหอมจากน้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะสูตรนี้หวานน้อยถูกใจมากๆเลยค่ะถ้าใครชอบน้ำลำไยหวานน้อยลองทำสูตรนี้กันดูนะคะแนะนำให้พักไว้จนเย็นนะคะไม่งั้นน้ำแข็งจะละลายง่ายค่ะเมื่อพักไว้จนเย็นแล้วก็นำไปชงใส่น้ำแข็งดื่มได้เลยค่ะแก้วที่ใช้เป็นแก้วขนาด16 ออนนะคะสูตรนี้ชงได้หลายแก้วเลยค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้ได้ทานน้ำลำไยหวานเย็นชื่นใจก็ช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ค่ะสำหรับใครที่ชอบทานกาแฟลองทานอเมริกาโน่น้ำลำไยดูนะคะเริ่มจากชงกาแฟจะใช้2 ออนค่ะแล้วก็พักเขาไว้ให้อุ่นจากนั้นตักน้ำลำไยใส่แก้ว16 ออนครึ่งแก้วค่ะแล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ลงไปตักน้ำแข็งใส่ลงไปจนเกือบเต็มนะคะให้เว้นที่ไว้สำหรับใส่เนื้อลำไยด้วยค่ะจากนั้นเทกาแฟลงไปเลยค่ะจะใช้กาแฟ2 ออนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเข้มก็เพิ่มได้ค่ะจากนั้นตักเนื้อลำไยใส่ด้านบนเพื่อความสวยงามค่ะ เ
พียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับอเมริกาโน่น้ำลำไยของเราขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ